ผีนั่นหรอยังไม่ได้เขาไม่จับผีหรอกไม่เว้ยเรื่องนี้แกสองต้มโค้งครับต้มครับต้มขี้ใส่บะเขือเน่าครับพี่ตังครับต้มขี้ใส่บะเขือเน่าเลยครับของแก่ครับไอ้เดี๋ยวมาเสียบให้น้องครับเลยเคยแล้วเผ็ดไม่ได้ทำเผ็ดส่วนกันนะครับก็ใครกันอยากให้ง่ายแล้วมันสองส่วนเลยหัวร้านตัวแกงตัวบ้ากลัวกระจกแบบแล้วเอาตัวมาหน้าพี่คือนั่งงี้หัวนอดแต่งอะไรก็แบบน้ำมันเสียบ55ยังคิดว่าอร่อยจังอร่อยจังคือว่าจริงๆของไปแล้วว่าขยันมาเต้นมาขยันต้มจีนที่มันชอบกินเลยจานด้วยต้มโป่งแล้วครับประเทศนี้ครับสองครับมีเสียงมาเล่นไปกินหลังเลยต่างชิบะกูต้มกันเด็ดกูเอากระจกใส่เพราะว่าเรากระถาเล็กคือกันเรามาเรามีเงินเรามาเราบอกเขาบอกโอเคเราจะเฮ็ดก้อนเขาบอกเขาไม่เยอะด้วยไม่เหลือเขาก็บ่ได้บอกมีบอกแค่เดินมาได้เด็กเอาเว้นไปทำอะไรเราพูดหวานไทยต้องเรียนโด เมื่อไหร่ผมไม่หนาวบ่ครับบ่
ต่อยคืออะไรวะลองเลย กูเจี๊ยบจะตัวมันเป็นเที่ยงเนี่ยเด้อเที่ยงมันไปยาวๆหอน ตัวครับแต่ผมไม่รู้เลยไม่กี่ไอ้ เที่ยงแล้ว ทำมือจนไข่แม่เห็นใครก็เจ็บใจเจ็บเพี้ยเด็กเมื่อเจ็บไม่เห็นตายเต็มที่เลยปล่อยมือก่อนตายก็สิหายก็สิหายไข่นี่ว่าต่อแชร์ไปตรงไหนเอาโทรไปฮัลโหลครับเอาอยู่เบอร์หนึ่งโทรไปยังเบอร์นี่เลยครับฮัลโหลจ้าอยู่เป็นเสือแม่นเบอร์พันนี่อยู่ปะครับเลยแม่นี่จ้านี่ยังนอนขนาดว่าอยู่แต่ว่าอยู่ในเขตสวนน้องอีโทรไปจีบแต่อยู่ปะครับว่าผมก็เลยว่าจีบบ่าวนี่คือบ่าวอะไรนะบ่าวใช่ไหมเลยมาสวยก็เลยหัวมาสิต้องมุ่งนั่นสี่เนาะนั่น2 คนเลยก่อนมุ่งยังจะขุด